ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตยืนอยู่บนฐานพระวิหารโบราณของวัดพุทธไทยสวรรค์ครับและแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นรอบๆวัดพุทธไทยสวรรค์กันครับก่อนที่เราจะไปเดินรอบๆวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับออกตัวไว้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พาทุกคนไปเดินครบทุกจุดนะครับเพราะว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยใหญ่มากๆถ้าพาไปครบทุกจุดอาจว่าคลิปยาวเป็นชั่วโมงแน่นอนเลยฮะดังนั้นเรามาเคลียร์กันก่อนว่าวันนี้อาจจะพาไปเดินตรงไหนของวัดพุทธไทยสวรรค์บ้างนะครับอาจจะพาเดินในเขตพุทธาวาสนะครับซึ่งจุดแรกที่อาจจะพาไปก็คือจุดที่อาจยืนอยู่บนนี้อยู่แล้วนะครับก็คือพระวิหารของวัดพุทธไทยสวรรค์นั่นเองนะครับต่อมาที่เราจะไปกันวันนี้นะครับด้านหลังอาร์ตเห็นไหมครับเป็นอาคารเล็กๆตรงนั้นนะครับจะเป็นอาคารของพระพุทธไสยญาติครับซึ่งพระพุทธไสยญาติองค์นี้เนี่ยเป็น1 ใน 5พระพุทธไสยญาติที่สำคัญที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับแล้วก็เป็นพระพุทธไสยญาติที่มีชื่อเดียวกันกับชื่อวัดก็คือพระไสยญาติพุทธไทยสวรรค์นั่นเองครับและการมาวัดพุทธไทยสวรรค์จะไม่ครบแล้วก็ไม่สมบูรณ์เลยนะครับถ้าเราไม่ได้ไปไหว้ตัวองค์ประธานองค์พระปรางประธานนะครับก็คือพระปรางที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตนี่เองครับอาร์ตว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักวัดพุทธไทยสวรรค์จากพระปรางองค์นี้ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็คือ3จุดนะครับที่เราจะไปในวันนี้ในวัดพุทธไทยสวรรค์กันฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนเดินพาทุกคนแนะนำผังวัดเนี่ยก็เลยค้นพบอย่างหนึ่งว่าอากาศร้อนมากๆครับก็เลยมาตอนนี้อันนั่งอยู่ที่ฐานบันไดนะครับของพระวิหารนะครับก็คือเนี่ยเดินขึ้นไปก็เจอพระวิหารแล้วนะครับแต่ว่าแดดมันร้อนอ่ะก็เลยมานั่งพักไหนๆเรามานั่งพักแล้วอาร์ตแอบเล่าประวัติวันนี้ให้ฟังดีกว่าไหมครับวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเป็นวัดที่มีประวัตินานมากๆเลยครับตามที่อาร์ตไปอ่านมาจากหลายๆเว็บอาร์ตสรุปแบบเอาหลายๆเว็บมารวมกันแล้วกันเนาะนะครับวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยตอนที่พระเจ้าอู่ทองอะครับท่านเสด็จมาจากเมืองอื่นเราไม่ทราบว่าเสด็จมาจากเมืองไหนนะครับแต่ว่าเขาคาดเดากันว่าน่าจะหนีโรคระบาดมานะครับก็เลยคิดว่าจะมาตั้งเมืองใหม่เขาก็เลยคิดว่าอย่างนั้นเห็นทำเลดีแล้วนะครับมีแม่น้ำล้อมรอบนะครับก็เลยคิดว่าจะตั้งเมืองใหม่ที่อยุธยานี่เองนะครับทีนี้ก่อนที่จะตั้งเมืองเนี่ยนะครับพระองค์ตอนที่หนีมาจากเมืองอื่นเนี่ยพระองค์ก็มาตั้งพักชั่วคราวครับเนาะที่วัดนี้แหละครับแต่สมัยก่อนเนี่ยน่าจะเป็นทุ่งโล่งๆนะครับยังไม่ได้มีวัดอะไรเนาะพอสร้างพระพลาเรียบร้อยแล้วครับตรงข้ามฝั่งแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นเกาะเมืองนะครับหลังจากที่พระองค์พระเจ้าอู่ทองนะครับมีการสร้างเมืองอยุธยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็มีดำริครับให้สร้างวัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นนะครับดังนั้นวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยก็เลยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นของกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับจริงๆแล้ววัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยตอนเริ่มสร้างไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้เนาะผังวัดเอาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับผังวัดจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เฉพาะที่อาจจะพาไปดูนะฮะผังวัดใหญ่มากครับเขตพุทธาวาสเนี่ยจะเริ่มต้นจากตรงนี้ฮะก็คือตัวของพระวิหารหลวงใช่ปะรอบๆพระวิหารหลวงเนี่ยก็จะมีอาคารประกอบเต็มไปหมดเลยครับมีเจดีย์รายด้วยนะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีตัวของวิหารพระพุทธไสยญาตินะครับตรงวิหารพระพุทธไสยญาติที่อาจจะพาไปดูด้วยในวันนี้เนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าก็สร้างพร้อมกันกับตัวพระปรางประธานนะครับสมัยก่อนเนี่ยมีพระปรางประธานด้านหลังมีพระอุโบสถด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พาไปพระอุโบสถนะครับเนื่องจากว่าพระอุโบสถเนี่ยเป็นการบูรณะใหม่เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับในปี 2,500 กว่าครับสร้างบนฐานพระอุโบสถเดิมแต่ว่าอาจเข้าใจว่าเป็นการสร้างใหม่แล้วก็อาจจะไม่ได้อิงสภาพพระอุโบสถเดิมซะ100%นะครับอาจก็เลยคิดว่างั้นอาจไม่ขึ้นไปดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ชอบของใหม่ชอบเห็นของเก่ามากกว่านะครับโอเคเรากลับมาครับในสมัยพระเจ้าอู่ทองออกนอกเรื่องไปไกลเลยในสมัยพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะมีเฉพาะตัวพระปรางนะครับเป็นหลักเลยนะครับอาคารรอบๆอย่างเงี้ยพระ
อุโบสถพระวิหารอะไรเงี้ยครับไม่น่าจะใหญ่โตเหมือนที่เราเห็นปัจจุบันนะครับแต่ว่าถัดมาครับในสมัยของพระเจ้าจักรพรรดินะครับพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นมานะครับทำให้เขตพุทธวาสที่เราเห็นว่ามีอาคารประกอบเยอะๆมีวิหารขนาดใหญ่มีอุโบสถขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะมาจากการบูรณะปฏิสังขรณ์ของพระเจ้าจักรพรรดิครับทีนี้วัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยอย่างที่อาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นพระพลาเดิมของพระเจ้าอู่ทองใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำนะฮะจริงๆฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเยื้องๆหน่อยนะครับจะเป็นป้อมครับพอเป็นป้อมปราการนะครับทำให้วัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเหมือนเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการทหารไปด้วยในตัวถ้าใครไปดูละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับการที่เขาซ้อมต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซ้อมต่อสู้กันในบริเวณพุทธาวาสที่อาจนั่งอยู่นี่แหละนะครับที่แม่หญิงกาลเกตเข้ามาได้คนเดียวตอนนั้นแหละนะครับนอกจากพระมหาจักรพรรดิจะบูรณะแล้วครับต่อมาอันนี้มีบันทึกเลยนะครับฝรั่งชาวจำชาวไม่ได้แต่เป็นชาวยุโรปครับเขาบันทึกไว้ว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดของพระราชินีงงปะเพราะว่าคนที่มาบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งต่อมาครับที่เป็นครั้งใหญ่นะคือพระนารายณ์มหาราชครับเขาเชื่อว่าตอนนั้นพระสนมหรือพระมเหสีสักองค์หนึ่งครับสิ้นพระชนครับพอสวรรคตไปแล้วแบบนี้ครับพระนารายณ์นะครับก็เลยมาบูรณะวัดนี้เพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับพระมเหสีองค์นั้นนั่นเองครับทำให้ในตำราบางตำราของฝรั่งครับที่มีจดบันทึกเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เป็นวัดของพระราชินีครับสุดท้ายครับในปี 2310ในสมัยที่เราเสียกรุงให้พม่าครับวันนี้เป็นป้อมปราการนะครับของพม่านะครับเพราะว่าเนี่ยแค่ข้ามแม่น้ำไปก็เกาะเมืองแล้วนะครับแต่ว่าตัวพระปรางไม่ได้รับความเสียหายครับเพราะว่าพระปรางไม่โดนไฟนะครับมีคนบอกว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่โดนเผาไม่จริงนะครับอุโบสถพังแล้วพระวิหารด้านหลังอาจก็พังแล้วแปลว่าจริงๆวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับโดนเผาโดยพม่านั่นแหละแต่ว่าตัวพระปรางครับไม่โดนนั่นเองนะครับทำให้เรายังได้เห็นพระปรางที่สมบูรณ์มากๆอยู่นะครับในสมัยพระนารายณ์ที่มีการปฏิสังขรณ์เนี่ยยังมีการเติมปูนปั้นแบบเปอร์เซียด้วยนะครับทำให้เราเริ่มเห็นการผสมผสานระหว่างศิลปะโบราณเพราะพระปรางแบบขอมใช่ปะพระปรางเป็นแบบขอมเนาะแล้วก็พระนารายณ์ก็มีการตกแต่งปูนปั้นครับที่สำคัญก็คือว่าในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นๆนะครับอาจจำไม่ได้น่าจะในสมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่4ประมาณนี้ครับก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับทำให้เราเห็นตัวองค์เจดีย์ตัวองค์พระปรางประธานนะครับเป็นแบบปัจจุบันนั่นเองครับนี่ก็คือประวัติที่อาร์ตอยากจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราจะไปเดินวัดกันกะว่าจะเล่าสั้นๆตอนนี้5นาทีกว่าแล้วนะครับโอเคแดดเริ่มลงนิดนึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนพระวิหารกันฮะครับทุกคนเราเดินมาจากบันไดที่เรานั่งคุยกันเมื่อสักครู่นี้ใช่ปะขึ้นมาบนพระวิหารนะครับไม่เหลืออะไรแล้วแหละนะครับก็จะเหลือผนังบางส่วนนะครับแล้วก็เหลือฐานเสานะครับทีนี้แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งครับก็คือพระวิหารตรงนี้ครับที่อายืนอยู่นี่คือประตูเข้าวิหารนี่อายืนอยู่บนมุกนะครับมุกหน้าวิหารเนี่ยเป็นมุกที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับในจังหวัดนี้นะครับที่เราไปมาถ้าใครไปดูช่องของอาร์ตในคลิปคลิปในช่องของอาร์ตคลิปอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่าวัดโบราณเนี่ยตัวพระวิหารก็มีมุกนะครับแต่ว่าไม่ได้มีมุกใหญ่ขนาดนี้ทุกคนดูนะกำแพงวิหารประตูเข้าห้องโถงวิหารบริเวณนี้คือห้องมุกครับใหญ่ปะใหญ่มากเลยนะครับอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าตำราบางตำราเนี่ยพระวิหารอันนี้สร้างโดยพระเจ้าจักรพรรดินะครับจำชื่อไม่ได้ถ้าอาจพูดชื่อผิดขอโทษนะครับเราเรียกกันว่าพระจักรพรรดิหรือพระมหาจักรพรรดินี่แหละครับประมาณนี้นะครับก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตัวพระวิหารนี้ขึ้นมาความจริงคือปฏิสังขรณ์เขตพุทธวาสทั้งหมดให้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะขยายขนาดของวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเพราะว่าเป็นที่นอกจากเป็นที่ที่พระสงฆ์อยู่เนี่ยเป็นที่ซ้อมรบด้วยถูกไหมนะครับทีนี้ความสำคัญของพระวิหารนะครับถึงแม้ปัจจุบันนะครับจะเหลือแค่เสาเห็นปะเหลือเสาเยอะมากแล้วก็เป็นพระวิหารที่มีขนาดใหญ่นะครับทีนี้เราเดินมาตรงหน้าสุดของพระวิหารเนี่ยเราจะเห็นฐานชุกชีฐานพระครับอาจจะไม่ใช่ฐานชุกชีก็ได้แต่ว่าบริเวณเนี้ยครับเห็นปะน่าจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ซึ่งเราไม่เห็นแล้วนะครับ
ทีนี้พระวิหารที่นี่เนี่ยเลิศมากๆครับตรงที่เดินต่อไปเรื่อยๆนี่คือพระปรางใช่ไหมนะครับเขามีประตูด้วยนี่นะครับประตูด้านหลังวิหารก็ทะลุเข้าไปหาพระปรางได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นผังนะครับของวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับที่มีพระวิหารเชื่อมต่อกับพระปรางนะครับไม่ค่อยแปลกนะเพราะว่าถ้าใครเคยไปวัดชัยวัฒนารามครับถึงแม้ว่าวัดชัยวัฒนารามเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นตัวประตูเชื่อมต่อกันกับพระปรางแบบชัดๆแบบวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับแต่ถ้าใครไปวัดชัยวัฒนารามเนี่ยนะฮะเราจะเห็นตัวพระอุโบสถด้านหน้าที่ติดริมแม่น้ำนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปกับพระปรางเลยสมัยก่อนเนี่ยก็เชื่อว่าผังของวัดน่าจะคล้ายๆวัดนี้แหละครับวัดพุทธไทยสวรรค์แต่ว่าที่วัดชัยวัฒนารามเนี่ยเนื่องจากสร้างในสมัยของพระเจ้าปราสาททองซึ่งก็สร้างในสมัยหลังแล้วนะครับทำให้เขาสร้างได้มีขนาดใหญ่กว่าวัดพุทธไทยสวรรค์นั่นเองครับโอเคนะครับเราเดินลงมาจากพระวิหารนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าพระวิหารเป็นพระวิหารฐานยกสูงสูง185นะเธอนี่ก็คือเกือบท่วมหัวแปลว่าสมัยก่อนก็คือถือว่าเป็นพระวิหารที่ยกสูงมากๆนะครับประมาณ182 เมตรนะครับเพื่อจะเชื่อมเข้าไปกันกับตัวพระปรางนั่นเองครับทีนี้ในเขตพุทธวาสด้านนี้นะครับที่มีพระวิหารเนี่ยทุกท่านก็จะเห็นมีเจดีย์ราอยู่รอบๆเลยนะครับแล้วก็จะมีอาคารประกอบนะครับอาคารประกอบก็คือเป็นพระวิหารขนาดเล็กไว้บรรจุพระพุทธรูปครับอยู่รอบตัวพุทธวาสฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่โล่งมากๆนะครับพื้นที่โล่งเห็นปะพระวิหารพระปรางอาคารประกอบและพื้นที่โล่งมากๆพื้นที่โล่งๆมากๆตรงนี้แหละครับที่อาจเชื่อว่าในสมัยก่อนเขาไว้เป็นที่ซ้อมรบกันนะครับอาจไปอ่านเจอมาความจริงที่ซ้อมรบเนี่ยทหารที่เข้ามาฝึกอะไรเงี้ยครับน่าจะเป็นกองทัพเรือนะครับเอาละครับทุกคนเมื่อสักครู่นี้กล้องฮีทขึ้นกล้องดับไปเลยครับเห็นปะอยุธยานะครับร้อนมากๆแล้วเมื่อกี้ที่อาร์ตไปนั่งเมาส์กับทุกคนเรื่องประวัติวัดเพราะว่าแดดมันร้อนมากๆจนกล้องแอคชั่นแคมมันยังทนไม่ไหวเลยนะครับโอเคเรากลับมานี่อาร์ตเดินอยู่กลางลานว่างๆของวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าสมัยก่อนตรงนี้แหละคือจุดที่เขาซ้อมรบกันนะครับเมื่อกี้อาร์ตพูดจบไหมนะในกล้องอาร์ตบอกว่าทหารที่มาซ้อมรบครับน่าจะเป็นทหารเรือนะครับเพราะอยู่ติดริมแม่น้ำนั่นเองโอเคพอแล้วเราต่อดีกว่าเดี๋ยวไม่จบนะครับพระวิหารที่เราเดินขึ้นไปเมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะพระปรางใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปกันนะตรงนี้มีอีกจุดหนึ่งที่อาจจะพาเข้าไปดูครับที่นี่คือพระวิหารของพระสายญาตินะครับพระพุทธสายญาติองค์นี้ชื่อเดียวกับวัดครับก็คือพระพุทธสายญาติพุทธไทยสวรรค์เราเดินเข้าไปชมกันฮะตอนนี้นะครับทุกคนอาร์ตมายืนอยู่ในวิหารของพระนอนหรือว่าพระพุทธไสยญาติซึ่งชื่ออะไรนะพระพุทธไสยญาติพุทธไทยสวรรค์นั่นเองครับทุกคนจะดูว่าอาคารแห่งนี้ครับค่อนข้างสมบูรณ์ใช่ปะแต่ความจริงแล้วเนี่ยสมัยที่พม่าเขาเผาวัดเนี่ยฮะวิหารเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับกำแพงพังหมดเลยหลังคาถล่มลงมาแต่ว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ครับก็คือได้รับการบูรณะนะครับ
รวมถึงตัวองค์พระนอนด้วยนะครับถ้าใครไปเซิร์ชรูปใน Google เนี่ยอาจจะเห็นรูปเก่าๆของพระนอนองค์นี้ครับได้รับความเสียหายมากๆแต่ก็โชคดีครับที่ได้รับการบูรณะให้สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับและอาร์ตก็ชอบมากด้วยเนื่องจากว่าอาร์ตไปอ่านเจอมาครับเขาพยายามให้การบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารหลังนี้แล้วก็ตัวพระพุทธไสยญาตินะครับให้คงรูปแบบลักษณะของพระพุทธรูปองค์เดิมให้ได้มากที่สุดดังนั้นครับเราก็จะเห็นพระพุทธรูปสวยๆแบบนี้ครับซึ่งน่าจะมีศิลปะมาตั้งแต่สมัยยุคอยุธยาตอนต้นเลยเพราะว่านะครับพระพุทธไสยญาติองค์นี้นะครับอาจมีความเชื่อว่าน่าจะสร้างพร้อมกันกับตัวองค์ปรางประธานนั่นเองครับเอาละครับทุกคนได้เวลาบอกลาเขตพุทธาวาสด้านนี้กันแล้วครับเมื่อกี้เราไปดูมา2จุดใหญ่ๆเนาะจริงๆมีให้ดูอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าอาจไม่มีข้อมูลอ่ะก็เลยไม่รู้จะอธิบายให้ทุกคนฟังว่าอะไรหลักๆแล้วด้านนี้ก็จะมีวิหารพระพุทธไสยญาติที่เราไปมาเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ตัวพระวิหารหลังใหญ่เป็นพระวิหารหลวงนั่นเองครับโอเคเอาว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเข้าไปไหว้ตัวองค์พระปรางประธานกันฮะเอาละครับทุกคนพอเราเดินเข้าประตูมาใช่ไหมครับในเขตของกำแพงแก้วนะครับขององค์พระปรางประธานนะครับเราก็จะเจอกันกับระเบียงคดครับที่มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยอยู่เยอะมากๆนะครับเรียงเป็นแถวตรงนี้พระพุทธรูปปางมารวิชัยเนี่ยนะครับที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยหลายๆองค์ดูใหม่มากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าให้เดินดูดีๆครับเพราะว่าหลายๆองค์เนี่ยได้รับการบูรณะจากองค์เดิมแปลว่าต้องมีบางองค์แน่ๆครับที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอาร์ตไม่ได้มีความรู้เรื่องศิลปะโบราณคดีเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ทราบว่าต้องสังเกตยังไงว่าองค์ไหนเป็นองค์เก่าองค์ไหนเป็นองค์ใหม่นะครับโอเคที่นี่คือระเบียงคดครับระเบียงคดใช้ทำอะไรจ๊ะระเบียงคดก็ไว้เดินเวียนเทียนนะครับก็จะมีหลังคาจั่วนะครับหลังคานี้ก็ได้รับการบูรณะนะครับเพราะว่าตอนที่เขามาเจอวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยตัวระเบียงคดก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับก็ได้รับการบูรณะระเบียงคดเนี่ยก็ยังคงลักษณะเดิมนะหมายถึงเสาอะครับก็ยังเป็นแบบเดิมก็คือคงพุทธลักษณะแบบเดิมสถาปัตยกรรมไว้100%เลยแค่ทำให้มันใหม่ขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นคงทนมากขึ้นนั่นเองครับโอเคเราเดินรอบระเบียงคดอาร์เดินครบ1 รอบแล้วเดี๋ยวอาร์ตเข้าไปไหว้พระปรางฮะอาร์ตไม่รู้ว่าในกล้องตอนนี้จะเห็นอาร์ตไหมนะครับแต่ว่าอาร์ตขออนุญาตยืนตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้อธิบายตัวองค์พระปรางได้อย่างเต็มองค์เลยนะครับด้านหลังของอาร์ตนะครับก็จะเป็นพระปรางประธานของวัดพุทธไทยสวรรค์ครับซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอู่ทองนะครับต้นกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าการที่มีพระปรางเนี่ยก็ต้องเป็นศิลปะแบบขอมครับด้านหน้านะครับก็จะมีทางเดินขึ้นไปได้นะครับเข้าไปในห้องคันภาคาฤหะนะครับซึ่งตอนที่อาร์ตยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่วันเทศกาลอะไรครับอาร์ตขออนุญาตไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าด้านในจะมีค้างคาวเยอะมากแล้วก็อาจจะมีค้างคาวเยอะมากๆครับยังไงใครอยากเข้าไปเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้แนะนำให้มาช่วงเทศกาลเขาจะได้ทำความสะอาดรองรับพวกเรานะครับแต่อาร์ตเคยเข้าไปแล้วนะครับถ้าใครอยากเห็นภายในให้กดเข้าไปดูคลิปไหว้พระเก้าวัดอยุธยาคลิปแรกของอาร์ตเลยนะครับเดี๋ยวอาร์ตปักหมุดไว้ให้นะครับด้านในนะครับก็จะมีพระพุทธบาทจำลองนะครับที่เป็นโบราณมากๆตรงกลางนะครับจะมีเหมือนเป็นสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับเก่าแก่สุดๆครับอาจจะมีมาตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เข้าไปไหว้กันก็คือพระพุทธไสยญาติองค์เล็กๆประมาณนี้ครับนะอยู่ด้านในนั่นเองนะครับถ้าใครมาช่วงเทศกาลก็สามารถเข้าไปได้ด้วยนะครับจริงๆวันนี้ก็เข้าไปได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่สะอาดพอครับอาจจะไม่ไฮจีนพออย่างนั้นอาร์ตขออนุญาตไม่เข้าไปในวันนี้แล้วกันนะครับมีตำนานอีกอันหนึ่งครับทุกคนรู้ไหมครับว่าพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยได้รับวัฒนธรรมขอมมาอย่างหนึ่งก็คือว่า
จะมีพระขันชัยศรีครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นดาบที่ประจำตำแหน่งพระมหากษัตริย์นะครับที่นี่เข้าใจว่านะครับในห้องคันพาคฤหะเนี่ยเคยเป็นที่เก็บพระขันชัยศรีในสมัยอยุธยาตอนด้วยนะครับทำให้ตัวพระปรางองค์นี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากๆทั้งทางพุทธศาสนาแล้วก็ทางราชสำนักด้วยนั่นเองฮะโอเคฮะตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่ใกล้พระปรางมากขึ้นนะครับอันนี้คือพระปรางประธานใช่ไหมนะครับด้านหน้าก็จะมีมุกด้วยนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เขามาไหว้กันนอกเหนือจากขึ้นไปในห้องคันพาคฤหาสน์ขององค์ปรางประธานแล้วเนี่ยด้านข้างครับของพระปรางประธานทุกคนจะเห็นว่ามีมณฑปเห็นปะมีมณฑปนะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆครับภายในมณฑปด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครมาวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับนอกเหนือจากขึ้นไปไหว้พระปรางด้านในแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปในพระมณฑปทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยสวยมากๆสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินออกไปจากวัดพุทธไทยสวรรค์กันอาร์ตบอกไปว่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองใช่ปะทีนี้ที่นี่นะครับมีพระเจ้าอู่ทองประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับอยู่ที่ตัวองค์พระปรางประธานเลยนะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมเดี๋ยวอาร์ตแอบตั้งกล้องถ่ายให้ดูฮะทุกคนตอนต้นๆเนี่ยเราบอกกันแล้วว่าตัวองค์พระปรางประธานนะครับได้รับการบูรณะในสมัยพระมหาจักรพรรดิแล้วก็พระนารายณ์ใช่ไหมครับเน้นสมัยพระนารายณ์แล้วกันนะครับสมัยพระนารายณ์เนี่ยนะครับเนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยพระนารายณ์เขาโปรต่างชาติถูกป่ะหมายถึงว่าเขาได้รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับดังนั้นที่วัดนี้เนี่ยก็จะเห็นหลายๆอย่างครับที่ได้รับวัฒนธรรมต่างชาติมาเช่นเนี่ยฉลุแบบนี้นะครับบางจุดมีการตกแต่งในสัญชาติที่อาจไม่รู้แต่อาจไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าเป็นเปอร์เซียนะครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราอาจจะเห็นได้แต่อาจไม่รู้ว่าเนี่ยสมัยพระนารายณ์หรือเปล่านะครับหรือว่าในสมัยใหม่กว่านั้นเพราะว่าจะมีเครื่องเคลือบครับที่เป็นเหมือนเครื่องเคลือบราชวงศ์หมิงปะนะครับที่เป็นใครอ่านเจอเขาเรียกว่าอะไรblue and white หมิงอะไรประมาณนี้ครับคือเป็นเครื่องเคลือบซึ่งมักจะพบได้ในอยุธยาตอนกลางถึงปลายแล้วก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นดังนั้นถ้าใครมาดูภาพใหญ่ที่เป็นองค์พระปรางประธานแล้วเนี่ยเราเดินดูรอบๆครับเราก็จะเห็นดีเทลว่าพระปรางหลังนี้นะครับได้รับการบูรณะมาหลายครั้งเราก็จะเห็นศิลปะนะครับของหลายๆรัชกาลนั่นเองฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการที่อาร์ตพามาเดินเล่นวัดพุทธไทยสวรรค์ในวันนี้ครับเราไปดูมาไม่กี่อย่างนะครับเราไปดูอะไรมาบ้างนะเราไปดูพระวิหารที่เรานั่งเล่าเรื่องประวัติวัดกันเนาะเราไปไหว้พระพุทธไสยญาติซึ่งเป็นชื่อเดียวกับวัดก็คือพระไสยญาติพุทธไทยสวรรค์และสุดท้ายเรามาดูรายละเอียดแล้วก็มาไหว้พระปรางประธานองค์นี้กันครับวันนี้อาจจะพาเดินเท่านี้นะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าใครมีเวลานะครับแล้วก็มีโอกาสมากกว่าอาร์ตนะครับที่นี่ในเขตพุทธวาสจะมีอีก2จุดที่อาร์ตแนะนำนะจุดแรกก็คือพระอุโบสถครับพระอุโบสถเนี่ยจริงๆใครมาวัดก็ควรจะเข้าอุโบสถนะถ้าไม่ใช่อาร์ตเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับพระอุโบสถอาร์ตให้ดูก็ได้ไหมให้ดูข้างนอกแล้วกันครับพระปรางด้านหลังอาร์ตใช่ป่ะนี่คือพระอุโบสถครับเห็นป่าว่าใหม่มากนะครับพระอุโบสถเนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยก่อตั้งวัดนั่นแหละนะครับอาจจะสร้างเพิ่มเติมในสมัยพระมหาจักรพรรดินะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับในสมัยที่พม่าครับเขาตีกรุงศรีอยุธยาแตกใช่ป่ะพระอุโบสถก็พังเสียหายหมดเลยนะครับอันนี้คือมีการบูรณะขึ้นใหม่ครับแต่ว่าอาจไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้บูรณะให้เหมือนเดิมครับเหมือนบูรณะให้มีขนาดเล็กลงนะครับเพราะว่าจะได้เซฟฐานเดิมไว้ครับทำให้อาจไม่มั่นใจว่าถ้าอาจเข้าไปอาจจะเห็นศิลปะสมัยอยุธยาไหมอาจอินของโบราณเนาะก็เลยไม่เข้าไปแล้วกันครับ again ใครอยากเห็นห้องคันพาคฤหะข
ข้างในห้องกลางประธานของพระปรางประธานนะครับให้ไปดูคลิปไหว้พระเก้าวัดอยุธยาที่อาร์ตทำเป็นคลิปแรกใช่ป่ะที่ไม่เห็นหน้าอาร์ตอะที่อาร์ตพากอย่างเดียวอันนั้นอะถ่ายด้านในห้องคันพากคฤหะใช่ไหมครับและในคลิปเดียวกันนั้นอะอาร์ตเข้าไปในพระอุโบสถด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครอยากเห็นพระอุโบสถอะข้างในนะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าอาร์ตได้นะครับภาษาอังกฤษหน่อย Shameless Promotion ย้อนกลับไปดูเพิ่ม engagement ให้หน่อยครับคลิปนั้นจะ 200,000 วิวอยู่แล้วนะครับและนี่ประตูที่เข้าไปพระปรางอันนี้นะครับก็เป็นประตูที่แม่หญิงกาลเกตถ้าใครดูเป็นแม่หญิงกาลเกตที่บอกว่าไม่มีใครผ่านเข้าไปได้เลยมีแม่หญิงเข้าไปได้คนเดียวอันนี้ก็คือเป็นประตูที่เขาเหมือนทำมนต์ไว้ไม่ให้ผู้หญิงเข้าในละครนะครับโอเคพระอุโบสถอีกที่หนึ่งใช่ไหมที่อาร์ตบอกว่าถ้าใครมีโอกาสเข้าไปก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขามาไหว้กันนะก็คือพระตำหนักของพระครูท่านหนึ่งนะครับอาร์ตจำชื่อไม่ได้อ่ะเดี๋ยวอาร์ตไปดูใกล้ๆแล้วกันครับก็จะเป็นตำหนัก2ชั้นนะครับถ้าใครไปวัดเจ้าย่านะครับหรือว่าไปวัดกุดีดาวเนี่ยก็จะเห็นพระตำหนักที่อยู่ข้างๆวัดใช่ป่ะที่นี่ก็มีครับเป็นลักษณะตึก2ชั้นเหมือนกันนะครับนึกออกแล้วพระตำหนักโคสาจารย์ครับซึ่งเป็นราชาคณะคามวาสีในสมัยอยุธยาตอนปลายครับเขาก็เลยสร้างพระตำหนักนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือชั้น2เนี่ยก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังครับเล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับในสมัยอยุธยาวาดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายด้วยนะครับอันนี้คือพระอุโบสถนะอาร์ตถ่ายแค่ด้านนอกนะครับทุกคนไม่ได้เข้าไปนะแล้วก็เดี๋ยวอาร์ตพาไปดูด้านนอกแล้วกันครับของตำหนักพระโคสาจารย์เนาะนี่นะครับทุกคนพอเราเดินออกมาจากพระอุโบสถเดินออกมานอกเขตพุทธาวาสนะครับเราก็จะเจอกับตึกนะครับเรียกว่าตึกนะครับเพราะว่าในตำราบางตำราเรียกว่าตึกจริงๆนะลักษณะเป็นตึกแบบนี้ครับเป็นตึก2ชั้นแล้วก็มีหน้าต่างหลายๆบานมีประตูที่เป็นซุ้มโค้งแบบนี้ครับเราเจอกันได้เยอะมากนะครับแบบเนี้ยในวัดในอยุธยานะครับที่อาร์ตเห็นนะอย่างน้อยๆก็2ที่แล้วนะครับที่แรกคือวัดเจ้าย่าที่2คือวัดกุดีดาวนะครับวัดกุดีดาวเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่ป่ะแต่ว่าวัดเจ้าย่าเนี่ยมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่วัดเจ้าย่าไม่รู้ว่าเป็นตึกของใครนะครับที่นี่ก็ไม่รู้หรอกตอนแรกนะครับแต่ความสำคัญก็คือทางวัดเจ้าย่าแล้วก็วัดกุดีดาวที่เล่าให้ฟังเหลือแค่ซากนะครับเหลือแค่ฐานที่วัดพุทธไทยสวรรค์โชคดีมากๆครับที่ยังเห็นเป็นตึกแบบเนี้ยนะครับถึงแม้ว่าจะได้รับการบูรณะก็จริงแต่ว่ายังมีสภาพสมบูรณ์มากๆให้เราเห็นว่าในสมัยอยุธยาครับจะมีสิ่งปลูกสร้างทรงตึกไว้เป็นที่อยู่ของใครสักคนหนึ่งซึ่งความเชื่อก็คือว่าเป็นที่อยู่ของพระพุทธโคสาจารย์นะครับอาจน่าจะเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นราชาคณะฝ่ายคามวาสีนะครับถ้าพูดผิดเข้าใจผิดนะครับใครมีข้อมูลแก้ให้อ่านได้นะครับแต่ว่าที่เขาเข้าไปดูกันคือชั้น2ครับซึ่งจะมีจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเล่าเรื่องพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าครับลางหมดแล้วแหละเราขึ้นไปดีไหมเอางี้ถ้าเขายังเปิดอยู่เพราะตอนนี้เย็นแล้วนะครับถ้าเขายังเปิดอยู่อาจจะพาขึ้นไปดูอย่างนั้นเราไปดูด้านหน้ากันว่าตึกหลังนี้เปิดให้ขึ้นไปดูไหมนะฮะเป็นยังไงครับเมื่อสักครู่อาร์ตวิ่งขึ้นไปถ่ายด้านบนไปให้ดูแป๊บหนึ่งครับเพราะว่ากลัวมันวังเวงมากเลยครับก็เลยวิ่งไปถ่ายแล้วก็มานั่งที่เดิมพักเหนื่อยครับโอเคตอนแรกกะว่าจะไม่ขึ้นไปดูนะครับเนี่ยกะว่าจะให้ทุกคนเห็นว่ามีพระอุโบสถแล้วก็มีตึกหลังนี้นะครับให้ทุกคนขึ้นไปชมเองเมื่อมาถึงแต่ว่าแหมเวลามันเหลือเนาะอดใจไม่ได้ที่จะพาทุกคนขึ้นไปดูครับโอเคและนี่คือทั้งหมดแหละครับของวัดพุทธไทยสวรรค์พูดได้ว่าต้นยันจบแล้วแหละเพราะว่าเราเดินอยู่ในทั้งเขตพุทธาวาสแล้วก็ไม่ใช่เขตพุทธาวาสนะครับยังมีอาคารประกอบอื่นๆอีกมากมายนะครับในวัดพุทธไทยสวรรค์เช่นกุฏิเจ้าอาวาสพระวิหารของจตุคามรามเทพอะไรแบบนี้ครับก็จะมีวิหารรายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับอาจว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยใช้เวลาได้ครึ่งวันเลยนะอีกอย่างหนึ่งริมแม่น้ำก็สวยมากครับบางคนเขาก็มาซื้อขนมซื้อน้ำกินชิลๆกันริมน้ำได้เหมือนกันครับและทั้งหมดนี้คือวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะ